ครับเพื่อนๆอันนี้ห้องพักของเรานะครับนี่อันนี้เขาอ่านว่าอะไรนะโยมเขาอ่านว่าทอแสงแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นที่นั่งจิบกาแฟช่วงเช้าดูบรรยากาศดีมากๆช่วงนี้แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวที่หาดบัญชืนแล้วก็มาพักผ่อนที่นี่ได้เลยก็ประมาณนี้ห้องสวยนะมีทีวีตู้เย็นให้แล้วก็เป็นห้องเตียงคู่ด้วยนะครับนี่
โอ้